ก็มาอยู่กันที่บ่อนะครับบ่อดินนะครับนี่จะเป็นงานถมถนนนะครับยกถนนให้สูงขึ้นนะครับนี่ครับงานเดิมนะครับเราย้ายกลับมาแล้วนะครับเนื่องจากเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนเมื่อกี้ก็ไปทำงานแถวบ้านนะครับนี่ก็เลยย้ายกลับมานะครับนี่นะครับถมถนนขยายถนนให้กว้างขึ้นและสูงขึ้นนะครับผมเสร็จก็จะรองพื้นลูกรังนะครับนี่ครับได้ประมาณครึ่งทางแล้วครับครับผ่านเลยผ่านเลยเนี่ยสองรถท่านไปซื้อมาซื้อก้อนต้องมองเดียวก็มองไปลงทุนอะไรเลยลงก่อนครับแล้วครับกันจะดึงข้างหลังมีหมองกอยยืนมาหรอคันนี่เชฟันมีหมองกอยยืนมาคันนี่เอาไปว่ามันเจวเดี๋ยวคันนี่โอ้สิบริเบียวรถตะพ้นที่บ้านนี่บ้านกับสิไม่ใช่ดินนะครับกันนั่นนะเดี๋ยวบอกจอดก่อนเดี๋ยวเปล่าเกี่ยวว่างก่อนเกี่ยวว่างนี่ว่าทางเนี่ยได้
ดำหัวเครื่องนึงวันมาเนี่ยมันเล่าไปไหนวะถอยอ่ะไม่ใช่เอาสู่เขาไม่ใช่สู่เขาสุดยอดแล้วพ่อกันแล้วเดี๋ยวเอาดำหมอเครื่องนึงว่าครับฮัลโหลเรนเจอร์กับเรนเจอร์ช่วยกันอย่าฝ่าเอาบันพ่อเอาหน้ามียังไงบ้าน น้ำแอร์บ่ น้ำยังจบ แล้วตรงน้ำแอร์ไว้ล้างมือบ่ ได้เลยได้เลยดังนั้นของไงน้ำก้าวมาโดนมามันเป็นอะไรมันคือนี้ ใช่ครับ ปักกันร
รถมันเป็นอย่างส่วน ขั้นไหนครับโอ้บางนั้นรถมันห่างครับน่าจะเป็นน้ำเกียร์เขาว่าได้ขึ้นยังนี่นะครับ เห็นมันเปิดเบิ้งน้ำมัน ครับ น้ำมัน น้ำมันขาดเปล่าพ่อนี่พ่อใหญ่นำกินได้ มันก็อยู่ครบเป็นตลอดหอดถึงนะครับหอดตลอดมาปุ๊บหมอนี้บนถึงเขาเชี่ยใจหมอนี้เชี่ยใจจนถึงแบบมันจะคอยเข้าแบบนี้ถึงแบบนี้และส่งเขาถึงผมถ้าเป็นพวกของผมโอ้พ่อมันทำเลยติดหูดิไปจังหวัดช่างพวกไปจังหวัดที่เวลาไปได้แต่พัดผม
ในพันใส่เมียเลยครับใส่ดินเมียเลยครับบัน